มากินแล้วสวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเกมงับสำหรับคุณอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาเลี้ยงแมว1 วันไหนบอกเมื่อกี้ไม่อิ่มไงโอ๊ยมากินตรงนี้ตัว ไปกินข้าวไป กินข้าว ไปกินข้าวไปไปกินข้าว ต้ ไป องกินในนี้เหรอคือหนูต้องกินในโรซ่าเฮ้ยโรซ่าผมชอบเด็กนะกินกินอร่อยไหมครับ ไอมอนเอาไปดิไอมอ นี่ น เหมือนน้องบัวายเราเลยทุกคนแต่ว่าไม่ใช่นะคะ น้องบัวายเราเสียชีวิตไปแล้วมีคนมาบอกว่า เสียชีวิตที่ท่อน้ำตึก4นะคะทุกคน น้องไปหวันตักอย่างนี้ น้องไปสวรรค์แล้วค่ะ ตักอย่างนี้น้องไปหวัน ดำกินก่อน ป้อนแบบนี้ สงสัยไม่มีคนป้อนเลยไม่กิน ป้อนคือเราต้องป้อนมันนะคะ งั้นแค่นี้นะคะ กูบอก แค่นี้นะคะบ๊ายบาย